ก็สวัสดีชาวสเปอร์แมนนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยหลังเกมบอลเมื่อคืนนะครับเป็นสเปอร์ที่เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้3 ประตูต่อ 2นะครับแบบว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยน่าจะสะใจไม่น้อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงรายละเอียดในเกมนี้นะฮะแต่ว่าต้องขออภัยด้วยที่มาช้าเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยบอลเตะจบปุ๊บผมอัดงานอีกคู่หนึ่งโอ้โหแทบจะ6 โมงเช้าน็อกไปก่อนนะครับตื่นมาพอเคลียร์งานเสร็จก็เพิ่งมีเวลามาอัดสเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงกันก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยนะครับระบบ 4-2-3-1 นะครับของสเปอร์ผู้รักษาประตูเป็นวิคคาริโอนะครับแนวรับก็อูโดกี้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับคริสเตียโรเมโลแล้วก็ทางด้านของเปโลปอโลนะครับตรงกลางวันนี้เป็นเบทันกูจับคู่กับโอลิเวอร์สคริปนะครับส่วน3แนวลุกเนี่ยติโมแวนเนอร์นะครับเจมส์แมดดิสันครูเชฟสกี้แล้วก็หน้าเป้าเป็นริชาร์ลิสันนะครับก็ถือว่าจัดตัวมาเนี่ยถามว่ามีเซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่ได้มีนะผมรู้สึกว่าสคริปต์ในตำแหน่งเบอร์8เนี่ย45 นาทีแรกผมว่าเขาไม่ได้แย่นะสำหรับผมนะไม่ได้แย่มีทะยานขึ้นไปข้างบนหน้ากรอบเขตโทษแต่ว่าโดยรวมเนี่ย Impact มันอาจจะไม่มากกับเกมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมว่าต่อให้สคริปต์จะเล่นดีก็อาจจะไม่ทำให้เขาเด่นนะเพราะว่าวิธีการเล่นของสเปอร์ในวันนี้เนี่ยครองบอลแบบมากจังหวะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดรายละเอียดท้ายเกมอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ประตูทั้งหมดในเกมนี้กันก่อนนะครับก็มาเริ่มกันที่ประมาณนาทีที่13นะครับเกือบโดนขึ้นนำนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยโชคดีว่าจังหวะที่เขาโต้กลับมาเนี่ยทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยล้ำหน้านะครับก็เลยทำให้สเปอร์เนี่ยรอดพ้นการโดนขึ้นนำไปก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับสเปอร์ก็มาโดนกันจนได้นะครับลูกนี้เนี่ยความผิดพลาดก็มาจากทางด้านของเดสตินีอูโดกี้นะครับคือผมคิดว่ามันเป็นการผิดพลาดที่1แหละต้องพูดกันตามความจริงว่ามันผิดพลาดที่บุคคลเต็มๆนะจังหวะนี้แต่แล้วก็ต้องมามองคือผมเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะหงุดหงิดเดสตินีอูโดกี้เมื่อคืนแต่ผมอ่ะค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็สำหรับผมว่ามันโอเคมันเป็นข้อผิดพลาดแต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยรวมว่าเหตุไฉนมันถึงเกิดขึ้นนะครับคือจังหวะนี้เนี่ยผมพอเรามามองช็อตต่อช็อตเราอาจจะเข้าใจเดสตินีอูโดกี้มากขึ้นคือจังหวะที่กำลังจะเทิร์นบอลเนี่ยแน่นอนว่าตัวเลือกที่เพย์เซฟที่สุดเนี่ยคือจังหวะนี้กำลังจะโดนล้อมทางเลือกที่ง่ายที่สุดของเดสตินีอูโดกี้คือจ่ายบอลให้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนและฟันเดอร์เฟนเล่นต่อแต่จังหวะนี้เลือกจะเทิร์นซึ่งเทิร์นไปเนี่ยผมมองว่าจังหวะต่อมาเนี่ยก็มีทางเลือกที่1แหละง่ายสุดคือจ่ายให้กับทางนี้ของเบนทันกูและเบนทันกูจะหมุนไปเล่นต่อได้เลยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทางที่เดซินี่อูโดกี้เลือกแล้วที่จริงเนี่ยมันถือว่าเป็นทางที่ไม่ได้เล่นเสี่ยงอะไรด้วยในความที่ว่ามันวิถีบอลน่ะแค่จ่ายไปตามลูกศรที่ผมว่าตรงอูโดกี้เนี่ยมันก็เพลย์ต่อไปก็คือเล่นได้เลยนะครับหรืออีกทางนึงคือจ่ายย้อนมาให้กับคริสเตียนโรเมโรแล้วให้โรเมโรเนี่ยอาจจะโยกไปไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้เนี่ยคือทางเลือกของเดซินี่อูโรกี้ในจังหวะนี้คือจากจังหวะก่อนเนี่ยเทิร์นมาเรียบร้อยแล้วทางด้านของโทนี่เนี่ยมันวิ่งไปหาทางฟันเดอร์เฟนนะพอหมุนมาเนี่ยก็เรียบร้อยมันเลยกลายเป็นสถานการณ์ที่โทนี่ก็หลุดวงไปแล้วนะครับเลยทำให้เหลือเพียงแค่ตรงนี้นะก็อย่างที่บอกว่าทางเลือกของอุนุกี้มี2ทางซึ่งทางเนี้ยผมมองว่าไม่ได้เสียหายและไม่ได้เสี่ยงด้วยถ้าจ่ายตรงแต่พอบอลออกจากเท้าเท่านั้นแหละครับคือมันออกบอลไปทางเนี้ยคือถ้าให้ดูชัดเจนคือภาพที่แล้วเนี่ยมันออกบอลไปทางนี้ครับมันไม่ได้ออกบอลไปทางนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการวางเท้าที่ไม่ดีของอุดุกี้ด้วยความที่ว่าเท้าที่เขาวางอ่ะมันคือเท้าขวาส่วนเขาเนี่ยถนัดเท้าซ้ายมันก็เลยออกมาเป๋ๆนะครับคือถ้าเรามองช็อตต่อช็อตเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับพอมันเป็นจังหวะที่วางเท้าไม่ดีเรียบร้อยแล้วครับเบนทันกูเนี่ยเหมือนต้องย้อนกลับมารับบอลนะฮะแล้วถ้าดิสนีย์อุรุกี้จ่ายไปทางนี้เบนทันกูจะไปเล่นทางไหนต่อก็ได้เลยนะครับมันเป็นเพลย์ที่น่าจะเป็นเพลย์ที่สวยงามต่อไปนะครับแต่ว่าพอจ่ายบอลพลาดเนี่ยก็กลายเป็นเสียเชิงนะฮะแล้วก็โทนี่เนี่ยไอตอนแรกที่หลุดวงโคจรเนี่ยแล้วไปกบแล้วไปหาทางฟันเดอร์เฟนเนี่ยกลายเป็นว่าเขาสามารถออกตัวแล้วก็มีพื้นที่เพราะว่าโรเมโรเนี่ยที่มันยืนห้อยอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะล้ำหน้านะครับสำหรับเบนฟอร์ดไม่ว่าจะจ่ายยังไงก็ช่างนะเพราะว่าโรเมโรเองก็ไม่คิดว่าจะโดนตัดบอลในจังหวะนี้นะครับคือมันเป็นการขึ้นเกมอยู่อะโรเมโรเป็นตัวทิ้งท้ายที่โอเคไว้รอซับพอร์ตเพื่อนเวลาไปไหนไม่ได้ก็จ่ายคืนกลับมาอะไรอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าน้ำหนักที่ทางผู้เล่นเบนฟอร์ดเขาวางมาให้โทนี่เนี่ยมันก็
พอดีจริงๆนะครับก็คือจังหวะนี้เนี่ยอุรุกี้ก็รู้แล้วแหละว่าตัวเองจ่ายพลาดก็พยายามที่จะมายืนปิดช่องจ่ายนะครับแต่มันก็อย่างที่ว่านะครับมันยืนปิดช่องอะไรช่องถ่ายไม่ได้นะครับสุดท้ายก็กลายเป็นว่าอีวานโทนี่หลุดมาแล้วก็ต้องชมว่าที่จริงเนี่ยสเปอร์ก็ถือว่าบีบทางเลือกให้กับอีวานโทนี่ยิงยากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะโทนี่ยิงเนี่ยมันก็ติดเซฟวิคาริโอพอติดเซฟวิคาริโอเนี่ยคนที่เติมมาอย่างไอเวนโมเปนะฮะก็คือจริงๆอ่ะผมเห็นแล้วว่าแมดดิสันอ่ะมันวิ่งมาแต่ว่าจังหวะต่อไปอ่ะมันเป็นจังหวะที่แมดดิสันอ่ะผ่อนความเร็วลงนะครับพอผ่อนความเร็วลงเนี่ยโรเมโรก็ไปพะวงกับลูกบอลที่กระเฉาะมาจากเซฟของวิคาริโอก็เลยไม่ได้สนใจโมเปที่รออยู่ตรงนี้ครับความจริงเนี่ยแมดดิสันผมคิดว่าอาจจะแบบวิ่งมาอีกสักนิดนึงเพื่อให้โมเปไม่ได้มีโอกาสซ้ำแต่ผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยก็คงไม่มีใครคิดว่าบอลมันจะกระเฉาะไปตรงไหนนะคือมันเป็นจังหวะที่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเวลาเนี่ยมันก็เลยอาจจะแบบเสียสมาธิกันไปนิดนึงนะครับสุดท้ายก็โดนโมเปยิงแป๊กแบบแป๊กด้วยเข้าไปนะครับทำให้เบนฟอร์ดขึ้นนำ 1-0 นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูจังหวะของอาร์ไนคือที่ผมยกจังหวะนี้มาเนี่ยคือจังหวะยิงไกลของอาร์ไนมันกลายเป็นว่าเกมนี้ของสเปอร์เนี่ยไม่ค่อยที่จะมีใครยิงแบบลิชาลิสันน่ะสมมุติว่าถ้าจังหวะนี้ตรงนี้ไม่ใช่ลิชานะเปลี่ยนเป็นแมดดิสันเปลี่ยนเป็นแวร์เนอร์เปลี่ยนเป็นคูลูเปลี่ยนเป็นเบนฮันกูหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นแบ็คทั้งสองข้างอย่างไม่ใช่อย่างอุโดกี้กับทางด้านของเปโลปอโลเนี่ยจะเลือกเล่นช้าแล้วไปจ่ายจังหวะเพิ่มเพื่อแบบเหมือนจะเอาจนชัวร์แต่ลิชาริสันเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเล่นได้ดีแล้วก็โอ้โหผมว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นใจแกน่าจะมาเต็มเปี่ยมเลยผมยกตัวอย่างจังหวะนี้มาเพื่อจะอธิบายว่าผมไม่ค่อยเห็นจังหวะยิงไกลของสเปอร์เลยในเกมนี้เห็นแค่ลิชาริสันคนเดียวคนอื่นน่ะผมคิดว่าพยายามจะคิดมากเกินไปคือจังหวะคือเข้าใจแหละว่าจะพยายามต่อบอลครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันในครึ่งแรกมันมีจังหวะแบบนั้นมากจนเกินไปนะแทบจะไม่มีจังหวะแบบยิงไกลหรือว่ายกบอลข้ามลายเลยจะต่อกันเข้าไปต่อจนไม่เหลือช่องให้ต่อนะครับแล้วสุดท้ายก็โดนบล็อกนะฮะเดี๋ยวสถิติมันค่อนข้างจะฟ้องเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคราวนี้มาถึงจังหวะที่สเปอร์ได้ประตูกันบ้างนะครับก็แน่นอนว่าเริ่มครึ่งหลังเนี่ยนาแอนเปลี่ยนเกมนะครับก็คือถอดทางด้านของสคริปออกแล้วก็ใส่ทางด้านของฮอยเบียกลงมาคนเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบนทันกูด้วยคือเอาจริงๆถือว่าเปลี่ยนค่อนข้างที่ไม่ใช่เปลี่ยนเบนทันกูกับเปลี่ยนสคริปออกคือเปลี่ยนกองกลางออกทั้ง2คนเลยนะครับถอดกลางรับออก2คนเบอร์6กับเบอร์8แล้วใส่ฮอยไปเล่นเป็นตัวตัดเกมคนเดียวนะครับแล้วก็เติมทางด้านของเบนเนนจอห์นสันเข้ามาแล้วเหมือนจะหุบให้คูรูเชฟสกี้เข้ามาเล่นข้างในกับแมดดิสันเลยนะคือถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่โอ้โหผมเซอร์ไพรส์มากคือไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้คือถ้าสมมติแบบ70นาที80นาทีมันยังสถานการณ์ 0-1 อยู่เนี่ยแล้วเปลี่ยนแบบนี้ผมก็ยังโอเคแหละลุยกันต่อคือแบบเหมือนใส่เกมลุกให้เต็มที่แต่ว่านี่คือเปลี่ยนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยนะครับด้วยความที่ว่าเบนฟอร์ดอาจจะเล่นแบบรับแล้วโต้กลับซะเป็นส่วนใหญ่มันก็เลยทำให้นาแอนตัดสินใจง่ายในการที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นมาเป็นตัวรับแบบคนเดียวนะฮอยคนเดียวแล้วก็เติมเหมือนแบบ2เพลย์เมเกอร์ลงไปนะครับคราวนี้เนี่ยจังหวะนี้ต้องชมเลยว่าวันนี้ตีโมแวนเนอร์นะครับเหมือนเกิดใหม่นะฮะคือวันนี้เนี่ยแวนเนอร์กล้าเลี้ยงกล้าดวลกล้าจี้กล้ากระชากนะครับเขาเลยทำให้เห็นจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องความเร็วแล้วก็วันนี้นะครับก็จัดไปอีก1แอสซิสต์นะครับจังหวะนี้เนี่ยก็จุดเริ่มต้นเนี่ยมันคืออุโดกี้แหละที่เป็นคนพาบอลขึ้นมาก่อนที่จะจ่ายให้แวนเนอร์เดี๋ยวน่าจะมีภาพให้ดูทีหลังนะครับจังหวะนี้แวนเนอร์มีโอกาสดวลตัวต่อตัวนะครับแล้วก็ชนะคือวันนี้แวนเนอร์ถือว่าทำได้ดีมากไม่ว่าจะล็อกซ้ายล็อกขวาในพื้นที่สุดท้ายนะคือล็อกมาจังหวะนี้เนี่ยคนที่โล่งอยู่ก็คือทางด้านของเดสตินีอุโดกี้พออุโดกี้ว่างปุ๊บแวนเนอร์ก็จ่ายมาให้อุโดกี้ซึ่งจังหวะนี้ผมคิดว่าอุโดกี้จะเสียบอลแล้วกับการฝืนก็ต้องใช้คำว่าฝืนทะยานขึ้นไปนะครับแต่มันก็ถือว่ามีโชคกันนะคือจังหวะที่ไปปั๊มกันไปนัวกันไปนัวกันมากลายเป็นว่าอุโดกี้หลุดขึ้นมาได้เฉยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่ามันเปิดทางคือที่จริงทางเลือกมันก็มีให้เยอะแยะนะครับแต่สำหรับผมทางเลือกที่ดีที่สุดจังหวะนี้ก็คือยิงเองถ้าปาดให้มากับเบนเดนจอห์นสันก็อาจจะไม่ได้ยิงนะผมคิดว่าจังหวะนี้เนี่ยตัดสินใจดีแล้วนะครับสำหรับอุโดกี้ในจังหวะที่ยิงเข้าไปเลยนะก็กลายเป็นว่าสเปอร์นะครับ
ตามตีเสมอมาเป็น1-1นะฮะจากเดสตินีอุโดกี้ภาพที่บอกก็คือจังหวะนี้แหละที่อุโดกี้เป็นคนพาบอลขึ้นมานะครับรับจากแนวรับแล้วก็พาบอลทะยานขึ้นมาก่อนจะให้ทางด้านของติโมเวเนอร์ไปเล่นต่อแล้วก็จ่ายกลับมาให้อุโดกี้หลุดเข้าไปยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับมาถึงประตูที่2เนี่ยเป็นทางด้านของคูลูเชฟสกี้นะครับที่โอ้โหจังหวะนี้ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากมันเร็วมากต่อจากลูก2เนี่ยแล้วก็ชัดเจนเลยว่าวันนี้ติโมเวเนอร์นี่คือโอ้โหวันนี้เด่นมากๆนะครับทะยานวิ่งขึ้นไปคูลูเชฟสกี้ก็เห็นแล้วแหละแล้วก็วันนี้สวมบทบาทนะครับจ่ายบอลเป็นเพลย์เมคเกอร์นะคูลูเชฟสกี้จ่ายบอลให้ทางด้านของติโมเวเนอร์หลุดขึ้นไปนะครับแล้วก็เบเนนจอห์นสันเนี่ยชอบจังหวะแบบนี้อยู่แล้วนะคือจังหวะที่แบบคู่ต่อสู้ไม่ได้มีตัวประกบเยอะแล้วค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ที่แบบห่างพอสมควรอ่ะแล้วพอติโมเวเนอร์หลุดขึ้นไปนะครับก็เลยปาดกลับมาให้เบเนนจอห์นสันนะครับแปรเข้าไปเป็นประตูที่2นะครับพลิกให้สเปอร์ขึ้นนำไม่เหลือนะครับจังหวะนี้คือโอ้โหผมว่าใครที่ดูสดอยู่นี่น่าจะสะใจไม่น้อยนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยแท็กติกเบนฟอร์ดนี่เขามาเต็มนะฮะก็คราวนี้มาถึงประตูที่3กันบ้างนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นอูโดกี้นะครับที่ได้บอลบริเวณตรงนี้นะครับก่อนที่จะจ่ายบอลเข้าไปให้กับแมดดิสันเนี่ยโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าก็เป็นอีก1จังหวะที่ฝืนและก็สุดท้ายนะครับมันก็มีดวงเข้าข้างสเปอร์อีกครั้งหนึ่งคือจังหวะที่ฝืนของแมดดิสันเนี่ยจังหวะยิงอ่ะมันไปติดบล็อกผมจำได้เลยติดบล็อกคนนี้แล้วบอลมันมาเข้าทางริชาร์ลิสันนะครับแล้วก็โอ้โหบอลมาเข้าทางใครไม่มาเข้านะครับมาเข้าทางนักเตะบราซิลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงที่สุดณตอนนี้นะฮะก็คือริชาร์ลิสันนะครับยิงเข้าไปไม่เหลือสเปอร์ใช้เวลาไม่นานนะครับหนีห่างเป็น3-1นะฮะช่วงนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหแฟนๆสเปอร์คงมั่นใจไม่น้อยเลยแล้วก็คิดว่าเอาเว้ยครึ่งแรกโดนมาหนักครึ่งหลังเอาซะหน่อยละกันนะครับแต่กลายเป็นว่าอูโดกี้พลาดอีก1ครั้งนะครับคือจังหวะนี้เนี่ยผมก็มันคือพูดได้เต็มที่ว่ามันคือความผิดพลาดของอูโดกี้แหละเพราะอูโดกี้เป็นคนจ่ายคือจ่ายคืนหลังเนี่ยแต่ตอนที่ผมดูอ่ะผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอีวานโทนี่ไปยืนทำไมตรงนั้นนะครับอาจจะแบบกำลังพักเหนื่อยอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเชฟเกมรับเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เบนฟอร์ดน่าจะต้องพยายามวิ่งไล่นะคือผมไม่รู้ว่าโทนี่มันไปทำอะไรตรงนั้นแล้วผมพยายามหาภาพมุมกว้างก็ไม่เห็นนะตอนนี้นะครับตอนที่ผมหาเนี่ยผมพยายามหาใน Twitter แล้วว่าภาพมุมกว้างจังหวะนี้เนี่ยแบบเอาให้เห็นอีวานโทนี่ด้วยก่อนที่จะอูโดกี้จะจ่ายคืนหลังเนี่ยว่ามันทำอะไรอยู่นะแต่ผมไม่เห็นจริงๆก็จังหวะที่คืนหลังเข้าไปนะครับกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์นะฮะมีอีวานโทนี่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งไม่สวยผมคิดว่าคือจังหวะนี้เนี่ยพอโดนยิงเรียบร้อยเนี่ยอูโดกี้ก็ยกมือขอโทษเลยแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยมองไม่เห็นคือมันเป็นจังหวะที่สัญชาตญาณอ่ะโดนเพรสซิ่งมาแล้วไปไหนไม่ได้แล้วมันก็ต้องคืนหลังอ่ะคืนไม่ให้วิคาริโอซึ่งปกติเราก็ทำกันปกติแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้สังเกตกับไม่ได้มองว่าอีโทนี่มันไปยืนทำไมตรงนั้นนะครับซึ่งจังหวะนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่อูโดกี้นะเพราะจังหวะที่เชฟเกมรับให้ยืนอ่ะดูเลยยืนแบบเนี้ยก็ใครมันจะไปคิดว่าข้างหลังมันจะมีนักเตะของเบนฟอร์ดอยู่อีกอ่ะมันก็คงไม่ได้สังเกตแต่สำหรับอูโดกี้มันก็คงคิดว่าโทนี่มันก็อาจจะไปยืนอยู่แถวนี้เพราะว่านักเตะคนอื่นก็ยืนกันปกติมากภาพช้าเนี่ยคือปกติมากแวนเนอร์หมุนไม่ได้ก็คืนมาให้อูโดกี้โดนล้อมอยู่หรือว่าไม่อยากจ่ายเสี่ยงก็จ่ายคืนให้กับวิคาริโอมันเป็นเพลย์ที่ปกตินะครับถ้าหากว่าไม่มีไอ้โทนี่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมิกกี้ฟันเดอร์เฟนยังชี้ให้คืนหลังเลยคือผมว่าถ้าเป็นฟันเดอร์เฟนคืนก็อาจจะโดนเหมือนกันแต่ว่ามันแค่ซวยที่จังหวะนั้นบอลมันไปอยู่กับอูโดกี้นะฮะมันถือว่าซวยมากๆคือมันไม่ไปทำอะไรตรงนั้นผมไม่เข้าใจนะคราวนี้มาดูสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับสเปอร์ครองบอล 68% เบนฟอร์ดครองบอล 32% นะครับโอกาสยิงของสเปอร์ในเกมนี้เนี่ย19 ครั้งเป็นการยิงตรงกรอบ5 ครั้งนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์มีปัญหาในการเจาะพื้นที่พอสมควรกลับไปเป็นเหมือนแบบตอนที่เหมือนจะไม่มั่นใจอ่ะต่อแล้วต่ออีกโยกแล้วโยกอีกแมดดิสันนี่คือแบบโอ้โหโยกหลอกไขว้หมุนช้ามันจะทำให้ผู้เล่นของเบนฟอร์ดเขาก็ไปยืนปิดพื้นที่กันหมดนะครับแต่ผมยังพอเข้าใจได้ว่าแมดดิสันเนี่ยโอเคเกมนี้เนี่ยดีกว่าในช่วง10 นาทีที่ลงกับเกมแมนซิตี้แต่ก็ยังเห็นว่ายังไม่เข้าล็อกไม่เข้าฟอร์มอ่ะคือถ้าพูดง่ายๆคือบอลมันยังไม่เชื่องตีนนะฮะอย่างไรที่หายไปจากสนามค่อนข้างนานนะครับส่วนเบนฟอร์ดพวกเขามีโอกาสยิง9 ครั้งตรงกรอบ5 ครั้งเท่ากันเลยนะครับได้2 ประตู
ก็โดยรวมเนี่ยสเปอร์ต้องปรับปรุงวิธีการเล่นให้มันผมคิดว่ามันควรจะมีแซมกันไปใช้จังหวะน้อยแล้วจบให้ได้ก่อนยิงไกลบ้างคือในครึ่งแรกเนี่ยชัดเจนเลยว่าแม่งจะต่อกันอย่างเดียวต่อกันเข้าไปนั่นแหละเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวมุดเดี๋ยวสุดท้ายพอไปถึงจังหวะที่ต้องยิงก็ไม่มีพื้นที่โดนบล็อกหมดแล้วนะครับมันก็ต้องมีบ้างแหละว่าอยากต่อก็ต่อไปแต่บางจังหวะก็ใช้บอล1 2 3จังหวะยิงไปเลยเข้าไม่รู้ตรงกรอบไม่ตรงกรอบไม่รู้แต่มึงยิงไปก่อนน่ะเพราะว่ายังไงเล่นแบบนี้ผมคิดว่ามันก็ควรจะมีการโจมตีที่หลากหลายและเดี๋ยวเกมรับของเบนฟอร์ดเขาก็จะค่อยๆคลายออกมานะครับแต่กลายเป็นว่ายิงไกลก็ไม่ยิงเบนฟอร์ดก็แทบจะไม่ได้มาปิดแบบกดดันแถว2พอไม่ได้ดึงตัวเกมรับออกมามันก็ไม่ได้มีพื้นที่ให้สเปอร์ต่อเข้าไปมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบมิติเดียวเกินไปนะครับในช่วงครึ่งแรกสถิติอีกอันนึงที่อย่างที่บอกครับว่าโอกาสยิงของสเปอร์19 ครั้งเนี่ยมันเป็นการยิงในกรอบถึง14แต่มันการยิงที่แบบเดี๋ยวก็ติดบล็อกเนี่ยติดบล็อก7 ครั้งยิงนอกกรอบเนี่ยแค่5ผมคิดว่าจาก19เนี่ยมันควรจะมีสักแบบ8-9 ครั้งเพราะว่ามันเป็นเกมที่สมควรแก่การซัดยิงไกลบ้างนะเพราะว่าเราก็มีทั้งแมดดิสันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันควรที่จะมีแบบลูกเหมือนที่ครูรูที่ทำให้ผมดูนะครับคราวนี้มาพูดถึงนักเตะกันหน่อยนะครับวิคาริโอเกมนี้ก็ถือว่ามีมีเซฟไอ้ลูกหม่งโทนี่เนี่ยก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับแนวรับผมคิดว่าโอเคแล้วก็เดซินี่อุโดกิแน่นอนว่าทั้ง2ลูกที่เสียมันคือความผิดพลาดจากเขานะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าหากเรามามองกันที่ช็อตต่อช็อตเนี่ยมันคือความผิดพลาดที่พอเข้าใจได้โดยเฉพาะลูก2คือตอนที่ดูอยู่เนี่ยผมไม่ได้ด่าอุโดกินะตอนที่ผมดูอยู่ดูสดผมตะโกนเลยว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงโทนี่เพราะผมก็คิดเหมือนกับอุโดกิเลยว่าพอหมุนกลับมาแล้วเนี่ยหลังตรงนั้นมันมีแค่วิคาริโอคนเดียวผมคิดว่ามันคงเป็นจังหวะที่อุโดกิอาจจะไม่ได้มองเป็นสัญชาตญาณก็คือคืนหลังกลับไปให้เพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็พอเข้าใจได้ก็คงจะไม่ไปโทษน้องขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถามว่าความผิดพลาดเนี่ยมันก็คือความผิดพลาดของเขาโดยตรงแหละแต่ไอ้ลูกแรกที่เราคุยกันเนี่ยมันยังพอเข้าใจได้ว่าความผิดพลาดที่อาจจะต้องพัฒนาการจ่ายบอลเท้าขวาให้มันดีขึ้นกว่านี้ซึ่งมันก็ต้องพัฒนากันไปนะครับกับอุโดกิที่ตอนนี้อายุเพียงแค่21เท่านั้นผมมองว่าค่อยๆพัฒนานะด้วยความที่เล่นแล้วอย่าลืมว่าเกมลุก2 ลูกที่เราได้มาอุโดกิยิง1แล้วก็เป็นคนพาบอลมาเองด้วยลูกนั้นก่อนที่ลูกที่แมดดิสันจะยิงไปติดแล้วก็เข้าทางลิชาเขาก็เป็นคนพาบอลขึ้นมาโดยรวมเนี่ยแม้จะแบบถึงขนาดที่ทำเสีย2 ประตูแต่ว่าคะแนนหรือว่าสถิติอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับอุโดกิในความคิดเห็นของผมนะคนอื่นคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาพูดกันได้นะครับส่วนโรเมโรเปโลปอโลฟันเดอร์เฟนทุกคนผมว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่ไม่ได้ดีไม่ได้ร้ายในเกมนี้นะแต่โรเมโรเนี่ยเกมนี้ผมชมว่านิ่งเลยเพราะว่าครึ่งแรกโดนเบนฟอร์ดยั่วไปเยอะนะฮะโดยเฉพาะไอ้โมเปเนี่ยแม่งคนตีนชิบเป๋งคือครึ่งแรกเนี่ยเบนฟอร์ดแท็กติกคือชวนทะเลาะเลยนะครับจังหวะนิดหน่อยทวงเตะเวลามีปะทะดึงเรียกอารมณ์โอ้โหซีนแม่งหนักครึ่งแรกแต่ผมคิดว่าโรเมโรควบคุมอารมณ์ได้ดีนะไม่รู้ว่าเพราะมีปอกแขนกัปตันติดอยู่หรือเปล่านะฮะก็โดยรวมเนี่ยเกมรับผมก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจังหวะที่เสีย2 ประตูเนี่ยมันก็เป็นการเสียหายที่แบบมันเกิดจากความผิดพลาดที่แก้ยากมากนะครับจังหวะนั้นโดยรวมเกมจังหวะอื่นๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรตรงกลางเบนฮันกูกับสคริปเอาจริงๆครึ่งแรกผมคิดว่ามันทำให้2 คนนี้เล่นยากด้วยความที่สเปอร์เน้นต่อบอลเยอะไปหน่อยพอเน้นต่อบอลเยอะไปหน่อยมันก็ไม่ค่อยมีพื้นที่พอไม่มีพื้นที่มันก็ได้แค่เคาะไปเคาะมา2 คนนี้นะแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยอุโดกิลูกที่พลาดเนี่ยผมจำได้ว่ามีเบนฮันกูพลาดเหมือนกันกับแมดดิสันพลาดเหมือนกันแต่จังหวะที่เบนฮันกูกับแมดดิสันพลาดคือพลาดคล้ายๆกับอุโดกิเลยนะคือจ่ายเสียแล้วติดแต่กลายเป็นว่าจังหวะนั้นเนี่ยเบนฟอร์ดเขาโต้กลับแล้วมันไม่ได้ประตูแค่นั้นเองนะครับมันมีพลาดหมดมันไม่ใช่แค่อุโดกิคนเดียวนะมันก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับก็โดยรวมเนี่ยเวลาเล่น45 นาทีมันอาจจะแบบอะไรมากไม่ได้ด้วยความที่ครึ่งแรกเนี่ยไม่ใช่แค่2 คนนี้เล่นไม่ดีผมคิดว่าทั้งทีมเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานที่เล่นไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับส่วนเกมลุกแมดดิสันก็อย่างที่บอกโอเคค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาคือเล่นไปสักช่วงท้ายเกมจะเห็นเลยว่าตะคิวขึ้นเล่นต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนตัวคือมันยังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าโอเคแหละสิ่งที่แมดดิสันทำให้เห็นเลยก็คือจังหวะในเกมนี้เนี่ยหาก
จะต้องบิลด์อัพเกมเนี่ยแมดิสันแทบจะเป็นตัวที่ฟรีฟอร์มฟรีโฟลว์มากนะครับลงมารับบอลก็ได้ลงไปเชื่อมเกมก็ได้หรือฉีกเอาไปหาตัวเปิดก็ทำได้นะครับคือแมดิสันเนี่ยใช้พลังงานเยอะจริงก็ไม่แปลกใจที่จะเล่นเต็มเกมไม่ได้นะแต่คิวขึ้นนะครับคือวิ่งพล่านช่วยไปหมดแต่ว่าไอ้จังหวะบอลที่ออกจากเท้าเนี่ยน้ำหนักของบอลหรือว่าการวางเท้าหรือว่าสัมผัสในการรับบอลเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักหน่อยนึงแต่โอเคแหละดีขึ้นเรื่อยๆไม่เหมือนกับเกมตอนเจอแมนซิตี้ผมว่าดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับแมนดิสันก็ยังคงฝากเป็นความหวังได้นะครับส่วนคูลูเชฟสกี้วันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากจากเขาเท่าไหร่นะแต่พอหุบมาเล่นเป็นเบอร์10คู่กับแมนดิสันเนี่ยพละกำลังกับการจ่ายบอลให้ติโมเวนเนอร์เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับเวนเนอร์วันนี้ผมขอชมเลยแล้วกันว่าติโมเวนเนอร์แม้จะไม่มีประตูแม้จะหาโอกาสยิงได้ครั้งหนึ่งอะที่ได้เสียวๆ1 ครั้งครับแต่เวนเนอร์ยิงเบาๆแล้วมันเลียดเสาออกไปนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเกมนี้เห็นได้ชัดเลยว่ากล้าเลี้ยงกล้าจี้กล้าตะลุยมากขึ้นแล้วก็ดูจะเป็นสิ่งที่นาแอนอยากได้จากเขามากกว่าทำประตูนะคือเอาไปป่วนเกมรับคู่แข่งแล้วก็ตบกลับเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ววันนี้ก็ทำได้จริงๆนะครับส่วนริชาร์ลิสันเจ้าของ Man of the Match ในเกมนี้ก็คงหนีไม่พ้นผมว่าเล่นดีจริงไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลช่วยเกมรับม้วนหาเล่นเกมลุกแล้วก็วันนี้มีอีก1ประตูด้วยนะครับก็ถือว่าริชาร์ลิสันน่าจะยิง8ประตูแล้วนะในพรีเมียร์ลีกนะครับ8ประตูประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คิดว่าอย่างที่บอกซีซั่นนี้เนี่ยผมขอเนี่ยแหละ8ขึ้นไปตอนนี้ผมพอใจกับริชาร์ลิสันแล้วนะตอนเนี้ยคือผมจะได้ว่าผมพูดว่าขอสัก8ประตู5แอสซิสต์อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าขึ้น2หลักได้ก็จะดีมากๆนะครับสำหรับริชาร์ลิสันในเกมนี้นะก็ในซีซั่นนี้สิก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลังเกมหากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยคลิปอาจจะนานหน่อยแต่ก็พยายามจะเอาจังหวะในเกมที่เป็นประตูเนี่ยมาพูดคุยให้เห็นถึงมุมมองที่ในเกมเราอาจจะหงุดหงิดผมก็หงุดหงิดจริงในเกมหากมองไปแต่ว่าหากมาดูภาพช้าหากมาดูย้อนหลังทีหลังแล้วก็มองว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับมันก็พอที่จะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนนะครับประมาณนี้ก็ฝากหน่อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องทางของสเปอร์แมนนะครับก็รบกวนไปด้วยใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ